ตู้ไปตามเลยเจ้าของเขาอนุญาตแค่3 คนวันนี้ภารกิจขึ้นบือยอรอบใหญ่1 รอบกับทีมเดมูแต่ละคนนี้แบบไปน้ำเต็มยศซ้อมแบกไม้โป่งความจริงอ่ะความจริงเก่งนี่เส้นทางก็เป็นแบบนี้นะไปอีก3 โลกว่ามีทะเลหมอกด้วยยังไงทะเลหมอกเฮ้ยวันนี้สวยอยู่นะนุ๊กทำได้ละโอ้โหนี่ล่อทากมากเลยนะ2 คนนี้เนี่ยเขาเปล่ากันเลยนะล่อทากมากหยุบง่ายหยุบง่ายไม่มีเสื้อเลยเนี่ยคนเดียวเนี่ยคนอื่นเต็มยศหมดเลยท่านประธานวันนี้มาเต็มยศเลยปกติเนี่ยคาดเอวอย่างเดียวโดนหลอกอะไรมาเนี่ยสาบอกแล้วเต็มยศพรุ่งนี้ซ้อมใหญ่1 รอบไม่ใช่ซ้อมกินทุเรียนเหรอเห็นว่าซ้อมกินทุเรียนเหมือนเราก็มองว่ามันไม่เหนื่อยอะดิไม่ได้ใช้อีกเลยจนผมไม่เจออาจารย์เพชรตั้งนานด้วยนั่นเนี่ยซ้อมเสริมเลยซ้อมไปซ้อมที่อื่นไม่ซ้อมในยาลาไม่ค่อยได้อยู่ในเดือนนี้ผ่านมาประชุมดูอะไรเดือนนี้พอได้ว่างไหมป่าหน้าฝนต้นไม้เต็มไปหมดเลยเดินมาสัก800 เมตรได้ละมาถึงบ่อน้ำเล็กเนี่ยมาถึงบ่อน้ำเนี่ยถ้าแบบมีน้ำเยอะแน่วันนี้นะน่าจะมีน้ำตกก็เป็นน้ำที่ชาวบ้านเอาไปใช้ด้วยเนาะเนี่ยต่อท่อไปเนาะลงไปข้างล่างน้ำก็มาจากข้างบนลงมาเนาะไปต่อขอเขาแล้วนะเนี่ยน้ำไม่ดราม่านะขอแล้วลังกองโอ้นี่ทำได้เยอะเลยปีนี้อันนี้จอมทำลายนะจอมทำลายจับได้คาหนังคาเขาที่หัวมันเนี่ย7ทุ่งยางแดงทางก็ร่มรื่นเนาะกลัวติดทางนู้นเหรอกลัวไม่มาตรงนี้เลยนี่เป็นทางโค้งนะนี่ไงลูกโอ๊กนะไม่เห็นมีกระรอกเลยอะเป็นโอ๊กความสูงเกือบ300แล้วได้เกือบ2 กิโลต้นทุเรียนนะเนี่ยเอาโอ้มาวิ่งหน้าฝนนี้มันดงดิบเลยนะเนี่ยช่วงนี้เขียวชอุ่มไปหมดเลยเดี๋ยวยังไม่ตัดนะนี่เดี๋ยวละ2 ครั้งนะอันนี้ทางถนนนะเดี๋ยวเราจะไปทางป่านะวันนี้น่าจะลื่นด้วยนะมังคุดเนี่ยมังคุดนะสวนมังคุดเหมือนอารมณ์สวนเขาก็คือสวนเรานี่ไงเงาะแดงๆเลยโอ้โหนี่ช่อใหญ่เนี่ยแบบพีสอยดาวเอานี้ก็ได้โอ้ผู้เชี่ยวชาญเลยเนี่ยไม้งามชัดเจนนั่นนะนี่วิธีการเอาเงาะแบบถูกวิธีหวานไอ้หมุนติ้วเลย
อันนี้เหรอ โอ้โหแค่นี้ก็กินไม่ไหวแล้ว มืออาชีพ เออนี่ไงโอ้ กินได้พอแล้ว กินได้เราขอแล้ว พอได้กินแล้ว สวนเขาคือสวนเราถ้าเขาให้อะไรนะ ให้สิทธิ์แล้วเงาะสดๆนะไรยานะ จากสวน เอาหยิบ อืมยามีไหมไม่รู้นะแต่ว่าแต่สดแน่ ใครไม่รู้แต่ว่าไม่รู้อ่ะ ๆโอ้ส่วนนี้เขาตัดหญ้าหมดแล้วนะหญ้าขานี่ไงตัดเกลี้ยงเลยนะพอที่เราไปถึงนี่จะเป็นเขาททบ5มีเสาสัญญาณใหญ่ แล้วก็จะมีรถอะไรผ่านด้วยเนาะแดดมาแล้ว ใส่โคนนั่นเป็นของลูก เก็บไว้ให้เราหรือเปล่าเก็บไว้ให้เรา นี่นะเสาสัญญาณเนาะ เอาเก็บไว้ให้เรานะ เสาสัญญาณ เราเห็นว่าจะมากันพรุ่งนี้ ตู้ยัน ขอบคุณบางรถนะครับเจ้าของ ตู้ยันก็มีอย่างนั้น มีอีกเนี่ยเต็มเลยถือลงใช่ไหมเอาแล้วนะตัวใครตัวมันนะถือลงนะ หมอนทองเลยนะลูกเบลเริ่มเลยแล้วต้นนี้เราเอาได้ไหมอ่ะนี่อ๋อเดี๋ยวขากลับเหรอบางบอกว่าถ้าเจอทุเรียนเอาเลยถ้าร่วงนะถ้าร่วงนะ เอาถ้าร่วงเหรอ โอเคตรงนี้คือจุดสูงที่สุดของเขานี้นะมันเป็นอาคารสถานีสัญญาณเขาบือยอนี่นะนี่เขตห่วงห้ามเข้านะอ๋อสูงสุดจริงด้วยนะ516โอเคพอถึงตรงนี้แล้วเราจะเข้าทางชาวบ้านนะไปทางป่านะเนี่ยไปหมดแล้วนี่พิชิตเขาบือยอททบ5นี่สถานีสัญญาณสถานีถ่ายทอดหน่วยงานกองทัพบกนะนี่เราจะลงข้างนี้นะโอ้มาชาอัลลอฮ์โอ้โห โอ้โหทะเลหมอกหมดเลย นี่เลยหมวกขาวนี่เลยของแท้ เอามันเขาถ่ายมุมนี้เหมือนกันเมื่อวานต้นนี้แหละ ต้นนี้ ต้นนี้แหละ ยังไม่นี่หมดแล้วสุ ต้องถามถ้าเป็นตากล้องมุมไหนสวยสุด นี่พ่อพุทธา ป้าบอกถ้าจะสาว เนี่ยครบเลยนะบางโดมอยู่นี่ ก่อนฟ้าไทยนี่หมอเห็นหมอนะครับ เฮ้ยผมเห็นก่อนนี่ช่วงนู้นที่ถ่ายให้ดูตอนแรก ช่วงแรกๆเลยใช่ไหมค ๆ รับ ใช่แต่ว่านี่สวยเลยอ่ะ นี่สวย เพราะก็ตัดไปหมดแล้ว อืม โอ้เขาบือยอนะความสูง500กว่า คือมันพอดีอ่ะแดดมาพอดีด้วยท้องฟ้าก็ได้สีฟ้าด้วยโอ้ดูแต่ละคนแบบว่าสุดๆอ่ะคุ้มนะ ปรับแสงเอานะ วันนี้คุ้มมาก ย่อห่างจาก เนี่ยมุมนี้ก็สวย ไอคนนี้แหละเขาทำกู อ่าฮะ เดี๋ยวต้องลงเพจนะวันนี้นะต้องลงเพจวันนี้ แอดมินลงเพจด้วยแอดมิน ใครไม่ น่าจะสวยสุดนะตั้งแต่มานะ ใครไม่นะ เพราะว่าปกติถ้าหมอกทะเลหมอกบางทีท้องฟ้ามันไม่ฟ้าไง วันนี้ลงเพจนะวันนี้ อันนี้คือครบหมด แอดมินพาเต็มยศเองไม่ใช่ ก็ถือเป็นจุดที่ คนละคนกับแอดมิน สูงสุดแล้วก็ดูหมอกสวยที่สุดด้วย เข้าใจผิด นี่น่าจะตัด แอดมินเราไม่พอใช่ไหม ตัดทิ้งหมด เนี่ยตัดให้หมดเลย ดูเยอะติมาเลยมองเลยมองเลยอันนี้ ทางสวยก็เป็นอย่างนี้นะไม่รู้น้องทากอาจจะมาหรือเปล่า จริงๆวันนี้น้องทากน่าจะตื่นหมดนะเนี่ย
จากจุดนี้ก็จะลงไปเรื่อยๆถึงข้างล่าง ขึ้นจริงๆ หมอนี่หมอมาแล้วตัวหนึงหมอนี่ ทางนั้น ไปดูไหม เรื่อย นี่มาแล้ว โอ้โห ตัวแรก เป้า ตัวแรกของทริปแล้ว ๆยืน เอา กัน ขึ้น นา เลย นเนี่ย อ๋อ โอ้ย รู้สึกจุ๊บๆเลยนะเหมือนชนะเลยเนี่ย จิ๊บเฉย โอ้ตัวใหญ่ด้วยอะตัวนี้ เราต้องเจอนะวันนี้ เออ อันนี้คืออะไรเขาเรียกอะไร เอ้ยแล้วเรามียังวะเนี่ย ของสนามนี้ แต่เรายังไม่มี นี่ไงบอกแล้วใจรอบอาจ้ามากรอดทากสุดๆดูดิ ขึ้นที่เสาอ่ะ มีที่เสาดึงขึ้นที่เสา เนี่ยขึ้นมาเป็นพวนนะถูกบังคับให้มาเนี่ย นี่ไงมีกระท่อมด้วยนะ โอ้มาพักตรงนี้นี่วิวหลักกี่ล้านนี่เนี่ย ตัดได้ไหมDNF เหรอ เด้อกูมากว่าล่ะ มาบอกเบรก กูมากว่าล่ะทีนี้อย่าลืมแอดมินวันนี้ต้องลงเพจนะแอดมินเลยไม่รู้แอดมินคือใครก็ไม่รู้ ไอ้มินตื้อยังไง ส่งรูปไป คือใครนะ ไปในไลน์นะส่งรู เฮ้ ป ย ไป เบฟี่ฟังว่าไอ้มินเนี่ยนะ โอเคได้อยู่นี่ ลงด้วย ไปดูนี่สวยเฮ้ย โอ้สวยดีเพื่อน ไม่หายครับ ตัดตัดกดออก ทั่วมาถ่ายรูปทั่วลองเดินเท่าไหร่ เนี่ยเจอคนรักเรียนแล้ว 1 2 3เดี๋ยวเรามาวิ่งนะเนี่ยไม่ได้มาเดิน ช่วงนี้ก็เป็นดาวฮิลในป่านึกภาพว่าที่เราลงไปเดี๋ยวก็ต้องขึ้นมานะ ก็เป็นทางสัญจรชาวบ้าน เป็นทางน้ำด้วย ก็จะมีบ้านคนด้วย ก็เป็นอย่างนี้ไป5 กิโลจนถึง CP นะ CP ก็เป็นบ้านคน เป็นบ้านร้านขายของเอาไว้พัก ช่วงนี้หน้าฝนนะ มันก็จะรกๆหน่อย ระวังตอไม้เนี่ยบางโดมตามมาติด แล้วก่อนเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ อันนี้คือเบื้องหลังครับ จริงๆอ่ะเราวิ่งนิดเดียว ที่เหลืออยู่นิ่งๆกับเดิน บางจุดก็หักศอกเหมือนกันนะเนี่ยดินนุ่มมากเลยอ่ะเมื่อวานฝนตกหนักจริง โอ้ยต้นไม้ล้ม
ลื่นนะ เราถึงจุดพักจุดแรกนะ หินก้อนใหญ่บาจะอีกแล้วนะ มาจ้ายังไม่ดูถ่ายรูปนึงถ่ายด้วยนะ ก็จับหิวนิดหน่อยอยู่มาแล้วเอามานี่สวยหมดแล้วมาถ่ายรูป เหมือนไปล่องแก่งถ่ายรูปเสร็จแล้วก็มาขาย รูปละ100 บาท เรามาตามอีลิทแล้วนะครับ ผู้นำกลุ่มเลยนะวันนี้นะ แรงเหลือ ทำแบบทำได้วันเดียวลูกเราก็แม่ตัวใหญ่มานะบุกป่ารอบก่อน ไปชั่วโมงก็คืน บางจุดนี้ก็เป็นโคลนเลยนะ เดี๋ยวนี้เอาไปลึกมาเย็นลึกขอมาสมุทรละ เสียงที่ป่านะไม่ใช่เสียงนก เสียงลมเสียงต้นไม้นะก็ดีไปอีกแบบเดี๋ยวเป้าหมายเราจะไปถึงน้ำตกนะวันนี้มีโปรลูกพี่กับโปรพี่นะครับลูกพี่กับโปรคือล้มก็ดีนะได้เป็นคอนเทนต์ในแบบล้ม ไปก่อนไม่ต้องกี่อย่างกี่ไปต้องกี่ต้นลองไปใจเย็นใจเย็นตื่นกล้องด้วยใจเย็นเอาไม่ได้นู่นนี่มันกลายเป็นร่างแหหมดแล้วมั้งเนี่ยรู้สึกว่าทางเนี่ยแบบไปได้หลายทางมากแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็รีวิวเส้นทางนะประมาณนี้ไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ได้6 โลกว่าแล้วอยู่กลางป่า3 โลแล้วนะอีกสัก1 โลนะถึงน้ำตกแล้วก็อีก1 โลถึงCPถัดจากน้ำตกก็ไปหาอะไรกินตรงนี้เป็นเส้นทางชาวบ้านก็เลยมีปูนนะมาเทปูนเทคอนกรีตไว้ให้ก็ชาวบ้านใช้สัญจรเหมือนกันขึ้นมาเอาผลผลิตนะขึ้นมาเอาผลไม้แถวนี้เป็นต้นโบราณนะมีซุ้มสวยๆเลยนั่นแหละต้นปาล์มใหญ่ๆได้ยินเสียงน้ำตกหรือยังนี่ใกล้ถึงน้ำตกละนี่ถึงจุดเช็คอินน้ำตกจากตีนเขาทางนู้นมาก็ประมาณ7 กิโลนะอีก1 กิโลก็ถึง CP นี่น้ำตกนะยินสบายวันลื่นนานๆหน่อยเดี๋ยว
เป็นเยาวันเนาะโยเราประทานตัวรับยาดิ ต้นน้ำตกมาทางนี้นะ มาดูเอ้ยชื่อคุณเนี่ย เดี๋ยวลงไปซื้อของกินมาแล้วก็เดี๋ยวทำไมนั่งกิน เขาบอกอยู่คนเดียว โอ้ยต้องแย่อันต้องแย่จริงๆเนาะ เดี๋ยวอยู่เตียง บ้านโตเท่ เหมือนถ่ายแอคชั่นเลยนะถัดจากทางน้ำตกก็เป็นทางคอนกรีตไปเรื่อยๆจะถึงข้างล่างนะที่ความสูง150แล้วดาวที่แหละสนุกที่สุดแล้วนะนี่โอ้โหคาเมราแมนนะบางดงวันนี้ซีนสวยๆเพียบโอ้ใกล้ถึง CP ละโอ้โหต้นลองกองหยิบกินดีไหมเนี่ยเราไม่ได้ขอเขาทีนะอันนี้ทั้งต้นเลยโอ้โหนู่นข้างบนนี่ยังมีลูกเลยต้นนี้ก็ด้วยส่วนชาวบ้านนะครับเราออกจากป่ามาแล้วเนี่ยป่าเมื่อกี้นะออกจากป่ามาแล้วนี่เส้นทางหมู่บ้านนะต้นทุเรียนเนี่ยต้นทุเรียนนะสวนทุเรียนเลยเนี่ยผ่านสวนทุเรียนอันนี้น่าจะ2 ปีได้แล้วไหมเนี่ยนะสวนทุเรียนอันนี้น่าจะ2 ปีได้แล้วนะสวนทุเรียนเยอะมากเนี่ยทางนั้นเลยสวนทุเรียนพอตรงนี้ก็เป็นสวนลองกองต้นลองกองทั้งนั้นเลยนี่นะต้นลองกองต้นลองกองต้นลองกองนี่ไงช่อลองกองได้ยินเสียงรถแล้วนะใกล้ถึงร้านค้าที่ขายของกินแล้วเนี่ยขอเข้าห้องน้ำตรงนี้ประจำเลยถนนถึงถนนละก็ถึงตรงนี้ความสูงได้8.8 โลแล้วนะวันนี้นะความสูงแค่40นี่ไงร้านค้านะจริงมีร้านข้าวอีกร้านหนึ่งด้านนู้นอันนี้ร้านขนมก็ส่วนใหญ่มากินส่วนใหญ่มาทีไรก็ของก็ไม่ค่อยมีละ เกลี้ยงเดินพลังเดินต่ออีกเกือบ9 โลนะไปนี่ซ้อมกินด้วยนะพอถึงพวกมันจอดจะออกไงอันนี้คือแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆอีก5 นาทีนะครับขากลับจะเดินกันไปถึงน้ำตกนะแล้วก็ปิกนิกกันนิดหน่อยเล่นน้ำกันพอสมควรวันนี้แบบสโลว์ไลฟ์นะลงมายังไงก็ต้องขึ้นเหมือนเดิม หนังชีวิตแล้วนะขึ้นไปถึงน้ำตกก่อนลงมายังไงก็กลับไปทางเดิมตอนนี้10 กิโลกว่าแล้วความสูง120
วายเวลาขาขึ้นเนี่ยเงียบกันหมดเลย แต่ก็ดีได้ยินเสียงป่าเนาะกับเสียงหายใจ เสียงฝีเท้า ขอเสียงหน่อยเอ้ยเดินกันอย่างมีสมาธิมาก เดินกันแบบมีสมาธิมากไม่มีแรงจะพูดมาถึงน้ำตกอีกครั้งเราจะเล่นน้ำนะหาอะไรกินนั่งกินเล่นน้ำไปมีอ่างน้ำอยู่ด้านนู้นเดินไปอีกนิดหน่อยโอ้ตัวปะต่อแรงมากเลยถึงเวลาที่เราคอยเล่นน้ำอาม่าเลยนะอาม่ากับตัวอาม่าไม่ออกไปกินถึงเราจะกินแหลกนะ แต่ว่าเราก็เก็บขยะด้วยนะ ตรงนั้นของใครตรงที่ต้องห้าเป็นเขา ดู แดมเราดูขยะต้องมาทำสวน โอเคอันนี้เราขึ้นมาแล้ว1 ครั้งลง อันนี้ขาขึ้นนะขากลับก็จะเหมือนกันเนาะเนี่ยต้นเนี่ยต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยใบสวยใบเริ่มเทิ่มเลย ใบจาก เพื่อเขาไว้ทำหลังคากระท่อม ยิ่งป่ามันสมบูรณ์นะลงมาไงต้องขึ้นอย่างนั้นนู่นขึ้นถึงนู่นไปกันต่อความสูงทั้งหมด500เนาะตอนนี้ขึ้นมา330แล้วก็ไม่ค่อยน่ากลัวนะมีริบบิ้นให้ตลอดทางแต่มาหลายคนก็ดีหน่อยบางครั้งจะเจอพวกหมูป่านะได้ยินแต่เสียงยังไม่เคยเจอตัวจริงนะร่องน้ำโอเคเกณฑ์380 12 กิโลบนเขาก็มีช่องโรลลิ่งนะตรงนี้ช่องดังอยู่ถึงหินใหญ่ละแกทินนิดอาดิดาสแต่ส่งให้ร้านจะเอาอะไรอย่างนี้ ไปกันต่อเหลืองนิดเดียวแล้วนะไม่ขึ้นเลยไม่เหนื่อยกว่านอนอยู่บ้าน13 กิโลความสูง450เขาลุกนี่ความสูงเมื่อกี้510เนาะอีกนิดเดียวก็จะถึงละอีกนิดเดียวก็จะถึงยอดแล้วก็ลงทางคอนกรีตเนาะ
ก็จะจบแล้วจบที่17กิโลโอเคอันนี้เป็นทางเดิมที่เรามาก่อนหน้านี้นะขากลับก็ธรรมดานะเริ่มเหนื่อยกันแล้วนะพอมันเหลือ 6% นะมันก็จะดับไปเลยอ่ะโอเคก็ทำได้แล้วนะเมื่อกี้แบตหมดอยู่ช่วงนึงสรุปก็คือ18โลนะ4ชั่วโมงกว่ากันเลยอ่ะเอาเร็วอ่ะสัมภาษณ์ดีกว่าสัมภาษณ์เราฟาดสักหน่อยดีกว่านะไหนๆก็จะปิดคลิปแล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับชิวๆนะวิ่งได้อีกกี่รอบอ่ะวิ่งได้อีก2รอบสบายๆรอบนึงนะเทพรอฟ้านะงานต่อไปอะไรแล้วนะแต่งงานงานต่อไปคือจะไปแต่งงานแล้วก็ไปลงพังงานนะพังงาน75นี่โสดจิบได้บางโดมเทพโดมจีโดมโอ้โหเรียกหลายอย่างเป็นไงบ้างวันนี้เหงื่อไม่ออกเลยครับเหงื่อไม่ออกเลยโอ้โหอีก2 รอบมันได้2 รอบไหมรอบใหญ่อีก2 รอบได้อยู่ครับนะได้อยู่นะงานต่อไปอะไรครับต่อไปครับปีนังน่าจะปีนังครับผมปีนังนะปีนัง40 โลความสูง 4,000นั้นครับผมโอ้นั้นได้ซ้อมอีกหลายอาทิตย์อ่ะนั้นใครมาช่วงนี้ก็ทุกอาทิตย์นะซ้อมทุกอาทิตย์ได้เลยอ่ะมากครับพร้อม DSF พร้อมอ่ะมีอะไรอยากบอกนะงานต่อไปอะไรเทพฟิปไปบอกไม่ได้ครับกลัวไม่จบครับวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้กำลังดีครับผู้คนหลายคนมาดำดีล่านะสนุกนะได้เจอเพื่อนพี่น้องวงการโอ้โหนี่เดี๋ยวไว้ฟรีปิดด้วยก่อนเทปดิงนะเอา1ของวันนี้นะว้าวพอใกล้เส้นชัยนี่แรงมาเลยนะแรงขึ้นมาเลยแซงไปปีได้แรงขึ้นเป็นไงบ้างวันนี้เราเมื่อไรจะมาชิวๆเกณฑ์ตรังครับชิวๆงานต่อไปอะไรอ่ะอันดามันตรังงานใหญ่อ่ะงานใหญ่พังงานปีนะพังงาน75พังงาน75โอ้โหต้องให้กำลังใจนะพังงาน75ปีนัง42แล้วก็ปีนัง42นี่ต้องมาซ้อมทุกอาทิตย์นะเดี๋ยวนะเหรอประหลัดนี่ลงงานต่อไปอะไรครับผมปีนังครับปีนังเหมือนกันปีนัง42 โลโดนป้ายยามาหลายคนนะสู้ๆแสดงว่าต้องเจอกันบ่อยๆอยู่ปัตตานีก็ต้องมาออกตั้งแต่ซูโบโอ้อัลฮัมดุลิลละตัวตึงเลยเทพฟรีฮะกูปล่อยหมดแล้ววันนี้หมดแรงแล้วจะวิ่งต่อไม่ไหวแล้ววันนี้ได้รู้ท่าแท้ของโมเดะที่แท้มี18พลัดเยอะมากเลยโอ้ไม่มีเลยต้องเซ็นเซอร์แต่สาวๆอยู่ตูดต้องเซ็นเซอร์ตูดสาวอย่างเดียววิ่งกูดูตูดสาวที่ไหนไม่มีไหนตูดใครไม่เห็นมีเลยงานต่อไปอะไรเนี่ยงานต่อพังงานไปไหมไปนี่พังงานไป15 โลไปปีนังไปพนันนี่สมัครผิดไหมอ่ะคนอื่นก็ไปกัน75แล้ว15ไปดูปาวานโอเคแน่ปาวานเลยปาวานนะเส้นชัยปาวานโอเคไปดูปาวานกับเขาอันนี้ซ้อมโหดสุดแล้วนะช่วงนี้ซ้อมอาทิตย์ละ100 กว่าโลแต่วันนี้ขึ้นเขาอีกนะโอ้ไม่เจ็บเลยเนี่ยระดับไหนแล้วโอ้โหไม่ธรรมดาจริงเลยสมเป็นเทพจบ100 โลแล้วเยี่ยมวันนี้มีน้องใหม่นะหมดละอันนี้น้องใหม่นี่จากแก๊งอะไรนะฮะสโมกรันนิ่งมีอะไรอยากบอกสโมกรันนิ่งไหมเพื่อนทิ้งวันนี้เพื่อนทิ้งก็เลยมากัน2 คนชื่ออะไรอ่ะนี่ไม่รู้จริงๆนะเนี่ยชาริฟชื่อชาริฟกันนี่ชาริฟวังครับฮะชื่อวังเหมือนไปวังเรานะเราก็มีนะมีวังคนนึงโอเควันนี้เป็นไงบ้างอ่ะมาตามพวกเรานี่ไร้สาระสุดๆมันได้เรื่องไหมมันดีไม่ค่อยได้เรื่องนะผมว่าพาน้องมาลากจริงอ่ะเขาน่าจะเสร็จตั้ง 2-3 ชั่วโมงแล้วแหละนี่ลากมาจน5 ชั่วโมงเลยอ่ะก็มาบ่อยๆได้เพราะว่าเขาซ้อมทุกอาทิตย์แหละดูท่าแล้วถ้าไม่ติดแข่งนะอาทิตย์หน้ามีแข่งน่าจะมากันไม่เยอะแต่ถ้าถัดไปน่าจะมาเยอะโอเคยินดีต้อนรับมาบ่อยแล้วไหมอ่ะ 2-3 รอบแล้วมา 2-3 รอบแล้ว2-3 รอบโอเคมาบ่อยๆได้โอเคเราทำดีแล้วนะ
ใคร